ใช่แต่บางอันที่จู่ๆคือไม่ทันที่ไม่เกี่ยวเคลียร์เรียบร้อยแล้วลงตัวแล้วความรู้สึกเราเป็นไงฮะโล่งขึ้นไหมครับก็โล่งนะครับโล่งครับอย่างข้อตกลงเป็นไปตามที่เราพึงพอใจแต่แรกไหมคะก็จริงๆวันนี้ผมมาเนี่ยผมเตรียมมาเสนอก็คือว่าผมจะจ่ายค่าศึกษาของลูกเนี่ย100%แล้วก็เป็นโรงเรียนที่ผมเลือกแล้วก็มีค่าประกันชีวิตประกันสุขภาพแล้วก็ผมจะเก็บเงินออมให้กับลูกด้วยนะครับในอนาคตเผื่อเขาเข้ามหาลัยเนี่ยเขาจะได้มีเงินตั้งต้นด้วยทีนี้คือพอเข้าไปปุ๊บเสนออันนี้ไปทางนั้นไม่โอเคคือก็ต้องเหมือนกับว่าไม่อยากย้ายโรงเรียนลูกเพราะว่าโรงเรียนที่ผมเลือกเนี่ยมันก็ต้องย้ายโรงเรียนลูกทีนี้ผมก็โอเคถ้างั้นก็เป็นอย่างนี้แล้วกันคือโรงเรียนเดิมแต่ว่าเป็นจ่ายกันครึ่งโอเคจ่ายกันครึ่งสมมติว่า600,000ผมก็ผม300,000คุณ300,000อะไรอย่างเงี้ยครับผมซึ่งผมต้องการที่จะจ่ายตรงกับโรงเรียนแต่ทางนั้นก็ตอนแรกก็เหมือนกับจะโอเคแล้วแต่ทางนั้นเขาต้องการให้จ่ายผ่านพ่อของคุณซาร่าซึ่งผมก็ไม่มีความสบายใจในจุดนี้อะไรเงี้ยฮะซึ่งเขาก็มีข้ออ้างมาว่าที่ต้องจ่ายตรงเพราะว่าทางบ้านคุณซาร่าเนี่ยเขาเรียนกันอยู่อีก2คนที่โรงเรียนเดียวกันมันจะได้ส่วนลดทีนี้ผมก็เลยโทรไปถามทางโรงเรียนปรากฏทางโรงเรียนบอกว่าไม่ว่าจะ transaction มันจะมาจากที่ไหนผมจ่ายหรือว่าคุณพ่อของคุณซาร่าเป็นคนจ่ายซึ่งก็ไม่ได้ affect ตรงพวกค่าส่วนลดตรงนั้นอะไรเงี้ยครับผมซึ่งสุดท้ายก็ยื้อกันมาซึ่งตอนแรกนึกว่าจะเสร็จตอนเที่ยงเพราะว่าตอนนั้นคือกำลังร่างข้อตกลงกันแล้วกับทนายต้อมทีนี้อยู่ๆเขาก็แบบไม่โอเคขึ้นมาก็เลยลากยาวมาถึงตอน6 โมงนี่ทีนี้ก็เนี่ยแหละครับสุดท้ายก็คือไปลงตรงที่ว่าผมจ่ายครึ่งกับเขาตั้งแต่ป .1 ถึงป .6 แล้วหลังจากนั้นม .1 ถึงมหาวิทยาลัยเป็นหน้าที่ของผมที่ต้องไปคุยหารือกับลูกแล้วก็ดูว่าเขาอยากเรียนที่ไหนแล้วผมจะจ่ายเต็ม 100% ตรงนั้นครับผมสรุปเงินที่จ่ายนี่จ่ายตรงหรือว่าต้องผ่านพ่อในที่สุดก็จ่ายตรงได้แล้วครับแล้วก็บวกกับประกันอะไรต่างๆใช่ไหมที่เราจะดูแลประกันสุขภาพประกันชีวิตอะไรอย่างเงี้ยครับผมแล้วก็ผมจะเก็บเงินออมเอาไว้ด้วยสำหรับลูกในอนาคตเวลาเขาเข้ามหาลัยหรืออะไรแล้วเขาต้องมีเงินตั้งต้นใหม่ตั้งใจจะเก็บเดือนละเท่าไหร่อันนี้ก็คือไม่ได้ฟิกซ์ครับผมว่าจะเก็บเดือนเท่าไหร่จริงๆที่ผ่านมาผมเก็บเดือนละ 30,000แต่ว่าคือในอนาคตเนี่ยมันก็ต้องแล้วแต่ตามกำลังบางทีแบบเกิดสถานการณ์อย่างโควิดขึ้นมาอีกเนี้ยผมก็ต้องมาพิจารณาว่าเดือนนี้ผมมีเท่านี้ผมก็เก็บเท่านี้อะไรอย่างเงี้ยครับสิทธิ์ในการพบเจอลูกสิทธิ์ในการปกครองลูกทำไมยกให้ทางเขาไปเลยไหมคือจริงๆเอาจริงๆตั้งแต่แรกผมไม่ได้ไปขอร้องสิทธิ์ปกครองหรือว่าอะไรมากมายคือผมแค่ต้องการที่จะเจอลูกเยี่ยมเยียนลูกได้อย่างง่ายดายอะไรเงี้ยครับผมครับก็มันมีแค่นั้นเลยเรื่องจริงๆมันซิมเปิลแค่นั้นเลยแล้วเราจะต้องไปเซ็นรับรองบุตรภายใน30 วันนี้เราจะไปเซ็นวันไหนยังไงครับยังไม่ทราบครับผมแต่ว่าอันนี้เดี๋ยวค่อยนัดกันอีกทีนึงก็ได้ครับผมแล้วก็2 วันต่อเดือนสิทธิ์ในการ2 ลูก2 วันต่อเดือน2 ครั้งต่อเดือน2 ครั้งต่อเดือนก็คือจริงๆตอนแรกก็ขอไป3แต่ว่าคือเขาก็คือเขาไม่อยากระบุว่างั้นเถอะอะไรเงี้ยครับผมก็แต่ผมก็ยังยืนการว่าผมต้องการระบุว่าขั้นต่ำประมาณ2 ครั้งต่อเดือนแสดงว่า2 ครั้งนี่คือเป็นแค่ขั้นต่ำคือในเอกสารเนี่ยมันใช้คำว่าประมาณ2 ครั้งครับผมซึ่งผม insist ตรงนี้ก็คือยืนยันตรงนี้มากว่ายังไงก็ต้อง2 เดือน2 ครั้งต่อเดือนครับขอเขตเวลาไหมครับ2 ครั้งไม่มีเวลาไม่ได้กำหนดเวลาไม่ได้กำหนดเวลากี่วันก็ได้ใช่ไหมใช่ไม่ได้กำหนดเวลาครับผมครับแต่เขาบอกว่าเขาอาจจะสะดวกให้ไหมต้องบินไปภูเก็ตผมล่าสุดผมก็บินไปภูเก็ตผมก็ไม่ได้ติดนะฮะอาจจะลำบากผมหน่อยแต่ว่าก็ไม่เป็นไรคือถ้าได้เจอลูกล่าสุดผมก็บินไปภูเก็ตแล้วผมก็ได้เจอแม็กซ์แล้วครับผมแล้วก็มานอนค้างด้วยอะไรอย่างเงี้ยแต่ในการจะไปเจอนี่ต้องแจ้งทางเขาก่อนไหมว่าเขาสะดวกหรือไม่สะดวกคือในสัญญาตอนแรกจะลงไว้ว่าต้องแจ้งก่อนเป็นเวลา7 วันล่วงหน้าซึ่งผมก็รู้สึกว่า7 วันล่วงหน้าคือด้วยงานที่ผมทำอยู่มันก็แพลนยากผมก็เลยขอว่าเป็น3 วันได้ไหมเพราะว่าลูกก็ไม่ได้ทำอะไรนี่ลูกก็แค่เรียนหนังสือต่างๆนานาซึ่งโอเคเขาไม่ยอมก็สุดท้ายมันมาจบที่5 วันผมทุกครั้งที่ผมจะไปเจอลูกผมก็ต้องแจ้งก่อนเป็นเวลา5 วันถ้าสมมติว่าคือเขาก็บอกว่าถ้าสมมติใน5 วันนี้ผมไม่แจ้งก่อน5 วันเขาก็มีสิทธิ์ปฏิเสธได้อย่างเงี้ยครับผมเพราะฉะนั้นผมก็ต้องแพลนดีๆมาอย่างเรื่องราวมันยืดยาวมาแบบเป็นปีอย่างเงี้ยจนถึงวันนี้แล้วเราเป็นยังไงบ้างครับความรู้สึกเราในฐานะคนเป็นพ่อเคลียร์ไหมหรือยังไงจริงๆมันเป็นเรื่องง่ายๆมากครับผมที่จริงๆก็เหมือนกับวันนี้ที่เอางี้ผมขอชี้แจงก่อนละกันครั้งที่แล้วเขาให้สัมภาษณ์ตอนที่เขาไปสวัสดีเดินสายสวัสดีสื่อว่าคือไม่ได้ติดที่ทางเขาติดที่ทางผมซึ่งผมขอชี้แจงนี้เลยว่าไม่ได้เป็นข้อเท็จจริงทั้งสิ้นเพราะว่าทั้งหมดมันคือติดเรื่องค่าใช้จ่ายเหมือนกับครั้งนี้ไม่ได้แตกต่างกันเลยแล้วอีกอย่างหนึ่งคือตอนนั้นเขาก็บอกว่าคุณพ่อเขาเป็นคนจ่ายค่าเทอมซัพพอร์ตทุกอย่างนู่นนี่ซึ่งผมก็ไม่เห็นด้วยว่าเราจะเอาผลักภาระหน้าที่ของเราที่เราต้องรับผิดชอบไปให้คนอื่นรับผิดชอบได้ยังไง
คือเป็นพ่อเป็นแม่ก็คือต้องตัดสินใจการเส้นทางการเดินในชีวิตของลูกด้วยตัวเองไม่ใช่ให้คนอื่นมาตัดสินใจแล้วก็ต้องไม่ให้คนอื่นมารับผิดชอบแทนด้วยอีกอย่างหนึ่งที่เขาประเด็นหลักเลยที่ผมติดก็คือที่เขาบอกว่าจะยกแม็กซ์ให้กับผมแต่ผมบอกว่าขอไปคิดดูก่อนซึ่งผมขอชี้แจงในข้อนี้คือวันนั้นเขาบอกว่าจะยกแม็กซ์ให้ผมหันกลับไปแล้วตอบทันทีว่าผมตกลงผมโอเคแต่ต้องพาแม็กซ์ไปจีนแต่ทีนี้คือที่ผมต้องขอมาคิดดูก่อนผมในฐานะพ่อก็ต้องมาคิดไหมครับว่าสุดท้ายแล้วมันดีกับแม็กซ์จริงๆหรือเปล่าต้องคิดให้ละเอียดและรอบคอบถูกไหมครับซึ่งข้อที่1การงานของผมมันเป็นระบบแคมปิ้งผมไปในกองละครทีผมจะหายไปเลย 3-4 เดือนแล้วกองละครมันก็ย้ายไปเรื่อยๆไปตามที่ต่างๆของโลเคชั่นของละครแล้วทีนี้ถ้าผมคือโรงเรียนมันไม่ได้ย้ายตามกองละครแล้วทีนี้เวลาผมอยู่ในกองละครเนี่ยแล้วใครจะอยู่กับแม็กซ์ผมก็ต้องคิดตรงนี้อยู่กับพี่เลี้ยงเหรอก็ไม่โอเคอีกและที่นั่นถ้าเกิดเหตุการณ์ฉุกเฉินขึ้นใครจะเป็นคนไปดูใครจะเป็นคนไปจัดการเรื่องถ้าผมอยู่ในกองละครข้อที่2แม็กซ์พูดภาษาจีนไม่ได้แล้วเขาจะไปสื่อสารกับใครรู้เรื่องเวลาเขาต้องการอะไรกินอะไรความกดดันที่ลูกต้องเจอได้คิดหรือเปล่าสิ่งที่บอกว่ามีสติแล้วคุยกับครอบครัวแล้วมีสติมากขึ้นผมว่ามันยังไม่พอนะครับต้องคิดให้ได้มากกว่านี้แล้ววันหนึ่งถ้าลูกมาฟังสัมภาษณ์ที่คุณสัมภาษณ์เนี่ยลูกเขาจะคิดยังไงว่าแม่โยนให้พ่อยกให้พ่อแล้วพ่อก็บอกว่าขอคิดดูก่อนอีกซึ่งบอกแม็กซ์ไว้วันนี้เลยว่าไม่ได้คิดดูก่อนตรงเรื่องที่ว่าจะรับหรือไม่รับแต่คิดดูก่อนในเรื่องของความเป็นไปได้ในเชิงปฏิบัติว่าเป็นไปได้หรือไม่แค่นั้นเองแล้วทีนี้คือเจตนาคืออะไรในการสัมภาษณ์นั้นแน่นอนว่ามันชัดเจนอยู่แล้วให้ผมโดนด่าซึ่งผมโดนด่ามา6 ปีแล้วครับผมมันไม่ได้สลักสำคัญอะไรกับผมเลยผมบอกตรงจะโดนด่าต่อไปมันไม่ใช่เรื่องใหญ่สำหรับผมแต่คนเป็นพ่อแม่ควรจะต้องเป็นโล่ให้กับลูกไม่ใช่เอาลูกมาเป็นโล่ให้กับตัวเองแล้วก็ไปหลบหลังลูกแล้วผมบอกเลยนะครับอาจารย์ประมาณครับไม่ต้องมาสงสัยความเป็นพ่อของผมหมาแมวมันยังไม่ทิ้งลูกเลยผมก็ไม่ทิ้งหรอกครับและที่ผ่านมาผมก็ดูแลลูกมาโดยตลอดไม่ต้องมาถามหรอกครับเรื่องความเป็นพ่อจากผมผมอาจจะไม่ได้ดีเท่าอาจารย์แต่ว่าผมก็พยายามที่สุดในสิ่งที่คนอื่นทำได้มันก็แค่นั้นเองครับส่วนครับเรารู้สึกอัดอั้นมากพอสมควรนะไหมกับการเจรจาในศาลไกลเกลี่ยเมื่อกี้คือมันไม่จบสักทีครับแล้วมันก็แบบวันนี้มันจบผมก็แบบรู้สึกว่าคือที่ผ่านมาผมไม่พูดแล้วทั้งนั้นก็ให้ข่าวแล้วก็บิดเบือนข้อมูลอยู่เรื่อยๆแล้วสุดท้ายทัวร์มาลงใครทัวร์ก็มาลงผมแล้วคุณจะไปให้สัมภาษณ์เกี่ยวกับผมทำไมผมบอกเลยนะสื่อโซเชียลมีเดียของคุณที่ตอนนี้กำลังจะแบบเขาเรียกว่าอะไรชอบตอบคำถามต่างๆนานา ask me question ใน Instagram คำถามมันเลือกตอบได้เพราะฉะนั้นถ้าคุณจะต้องลงทุนกับขั้นเบอร์ชื่อผมหรืออะไรก็แล้วแต่แล้วไปตอบคำถามที่ยังมีความเชื่อมโยงเกี่ยวกับผมเนี่ยเลือกไม่ตอบดีกว่าครับแล้วเวลาคนอื่นถามเกี่ยวกับผมก็ช่วยตอบไปว่าไม่ขอตอบคำถามเรื่องไม้ค่ะเหมือนที่คุณเลือกที่จะไม่ตอบคำถามเรื่องวาดิมโอเคไหมครับผมขอแค่นี้เพราะฉะนั้นไม่ต้องตอบคำถามเกี่ยวกับผมอีกหลังจากนี้เป็นต้นไปผมไม่ต้องการเกี่ยวข้องหรือมีอะไรข้องแวะผมต้องการแค่นี้เลยครับแล้วหลังจากนี้ทำหน้าที่พ่อแม่ดูแลลูกแบ่งหน้าที่กันให้ชัดเจนเรียบร้อยมันแค่นั้นเลยไม่เชื่อว่ามันจะรอยร้าวที่มันเกิดขึ้นมันจะจบลงได้ดีด้วยดีได้ไหมผมไม่ทราบหรอกครับอันนี้เป็นเรื่องของในอนาคตแต่ที่แน่นอนคือผมจะไม่คุยกับเขาและมันไม่ใช่ทิฐิมันไม่ใช่อีโก้มันคือประสบการณ์ที่สอนให้ผมต้องระวังตัวกับคนบางคนครับแต่ว่าคำพูดเขาบอกว่าเราถ้าสมมติเราจะเจอลูกต้องแจ้งกับเขาอะฮะไม่ต้องผ่านทนายแล้วอันนี้เราจะต้องแจ้งผ่านใครลูกที่คุยกันไว้ข้างบนคือผมก็บอกชัดเจนว่าผ่านคนกลางครั้งที่แล้วที่ผมได้เจอลูกที่ภูเก็ตก็ผ่านคนกลางผมก็ให้ผู้จัดการผมไปคุยกับคนกลางเขาแล้วมันไม่ใช่เรื่องที่มันยากเย็นสาหัสอะไรเลยกับการที่แค่ให้คนอื่นนัดเวลากันผมอยากไปเจอลูกจบถ้ามันไม่ใช่อะไรที่เหนือบ่ากับแรงผมว่าก็ทำเถอะครับไม่ยังมีความกังวลไหมครับว่าบางบุญเก่าๆจะวนกลับมาทีแน่นอนครับมันต้องมีความกังวลอยู่แล้วครับเพราะว่าคือมันก็เป็นอะไรที่วนๆอยู่อย่างเงี้ยมานานแล้วก็เป็นการที่แบบว่าคือวันเนี้ยผมงงมากเลยกับคำว่ารู้ดำรู้แดงคือรู้ดำรู้แดงคืออะไรมันไม่ใช่การต่อสู้ที่แบบดุเดือดหรืออะไรมันคือคดีเด็กมันไม่น่าจะเกี่ยวอะไรข้องอะไรกับคำว่ารู้ดำรู้แดงแล้วถ้าต้องวนกลับมาลูปเดิมผมไม่โอเคนั่นเป็นเหตุผลว่าทำไมผมต้องมายืนอยู่ในศาลวันนี้แล้วทำให้ทุกอย่างมันชัดเจนแบ่งหน้าที่กันไปจบไม่ในวันนี้เองมันอาจจะชัดเจนในเรื่องของตัวเงินต่างๆการรับผิดชอบต่างๆแต่เรื่องของการกระทำที่แบบ
สมมติการเจอลูกในอนาคตอะไม้กังวลไหมว่าจะเจอยากไหมหรือจะอะไรยาก เพราะว่า คือถามจริงๆว่ากังวลไหมผมก็ยังกังวลอยู่ อืม แต่ทำอะไรไม่ได้เพราะว่าเมื่อกี้ขนาดที่ผมอยากจะใส่คำบางคำเข้าไปในตัวข้อตกลงก็ยังติดเลยทั้งที่มันแบบติดทำไม ซึ่งเอาเป็นว่ามันเป็นเรื่องของในอนาคตก็หวังแค่ว่า ทุกอย่างมันจะง่ายขึ้นและดีขึ้น แค่นั้นครับผม หลังจากนี้คือไมค์ก็โฟกัสกับน้องแม็กซ์เท่านั้นเนาะ ใช่ครับ หลังจากนี้จะโฟกัสแค่กับลูกอย่างเดียวครับ ในความรู้สึกของความเป็นพ่อห่วงลูกตรงไหนตอนนี้ ในทุกอย่างเลยครับเอาจริงๆคือหลาย ๆ เรื่อง ก็กังวลหลาย ๆ อย่างแน่นอนครับกับลูกเรื่องลูกอนาคตของลูกทุกอย่างครับ อย่างสิทธิการปกครองลูกอยู่กับเขาทีนี้ถ้าเกิดเรามีความรู้สึกว่าอยากจะบอกลูกให้ทำอย่างงู้นทำอย่างนี้เรายังมีสิทธิ์อยู่ไหมจริงๆ คือถามว่ามีสิทธิ์ไหมเหรอครับทางด้านกฎหมายผมก็ไม่ทราบนะครับ แต่ว่าคือถ้าผมได้เจอแม็กซ์มีโอกาสพูดคุยกับเขาผมก็เคยล่าสุดคือผมสอนเขาตลอดว่าถ้ามีอะไรใครพูดอะไรใส่หูให้มาถามแดดดี้ล่าสุดเขาเจอผมเขาก็พูดเองว่าถ้าใครมีคนมาบอกว่าแดดดี้ไม่รักแม็กซ์จะเป็นคนไปถามแดดดี้เองเขาพูดอย่างนี้แค่นี้ผมสบายใจแล้วว่าวันหนึ่งต่อให้ใครจะมาพูดอะไรก็แล้วแต่เขาจะฟังผมเขาจะเชื่อผมเพราะฉะนั้นผมแค่นี้ผมก็สบายใจแล้ว ไม่เตรียมการยังไงกับการจะบอกลูกกับเหตุการณ์แบบเนี้ยที่เขาอาจจะ ต่อไป เห็น ใน ใน อ อ นา นา ค ค ต ต ถ้าลูกกลับมาอ่านข่าวของเรา ผมถึงบอกว่าเวลาจะพูดอะไรออกสื่อ คือต้องคิดก่อน แน่นอนวันหนึ่งแม็กซ์จะต้องเห็น แต่สิ่งที่ตอนนี้ทำได้ มันมีแค่อย่างเดียวก็คือสร้างภูมิต้านทานให้กับเขา แค่นั้นเลยครับ คือทำให้เขาเชื่อว่าแดดดี้รักเขาจริง ใช่ครับ ลูกพร้อมนะ กับ ลูก กับข้อตกลงเอาไปนะกับ กับให้ปาที่ ข้อตกลงก่อนหน้านี้ที่เขาเอามาเปิดเผยว่าไม่จะจ่ายแค่เดือนละ 5,000 อะไรอ ๆ ย่าง แล้ เงี้ วย แล้วแชร์เป็นคนละครึ่งอีก คนละ2,000เป็น2,500อะไรอย่างเงี้ย คือหนึ่งนะครับมันเป็นข้อมูลในชั้นศาลที่จริง ๆ แล้ว คือผมไม่รู้นะครับว่าอาจารย์ประมาณเป็นทนายมากี่ปี แต่ว่าข้อมูลในชั้นศาลพวกนี้มันเป็นความลับ แล้วมันไม่ควรจะออกมันไม่สมควรเลยที่จะออกมาเผยแพร่สู่สาธารณะซึ่งไอ้2,500เนี่ยผมขอบอกก่อนว่าตั้งแต่แรกคือมันก็เป็นการแค่คาดเดาเสนอว่าคนละ 5,000 ไหมไม่ใช่คน5,000 ไหมแล้วก็หารคนละ 2,500 แล้วสุดท้ายมันไม่ได้เป็นข้อสรุปนะครับ 2,500 เนี่ยมันไปจบที่ 10,000 ซึ่งหมายถึงว่าผม 10,000 แล้วคุณซาร่าซึ่งเป็นบิดาก็มีหน้าที่อีก 10,000 มารดาก็มีหน้าที่อีก 10,000 ทีนี้นั่นแปลว่าเด็กลูกผมเนี่ยก็จะมีเงินค่าอุปการะต่อเดือนคือ 20,000 ถูกไหมฮะซึ่งวันนั้นมันไปลงที่เลข 10,000 ผมก็ไม่เข้าใจเพราะว่าอาจารย์ประมาณก็วันนั้นก็ไม่ได้มาอาจจะมีอะไรคลาดเคลื่อนหรือเปล่าข้อมูลอาจจะคลาดเคลื่อนก็ได้ กับค่าเทอมที่เขาบอกอยู่ว่าไม่จะจ่ายแค่ 30,000 อ๋อ ยังไงก็ได้ ในดิว อย่างที่บอกว่ามันไม่ใช่ดีลและข้อสรุปข้อตกลง คือมันเป็นการที่แบบเราพูดเสนอในศาลคุยกันในศาลว่าเอ้ยยังไงเท่าไหร่อะไรยังไงแล้วมันก็ต่อรองกันนู่นนั่นนี่แต่มันไม่ใช่ข้อสรุปครับไม่งั้นวันนี้ผมจะมายืนที่นี่อีกครั้งแล้วครับ แล้วก็เขามีการกล่าวว่าเหมือนไม้ใช้จ่ายเดือนละแค่ 15,000 บาท ใช่ครับผมใช้จ่ายเดือนละแค่ 15,000 บาทในตอนนี้เวลากินข้าวผมก็ซื้อเป็นข้าวกล่องที่มันเดี๋ยวนี้มันมีสำเร็จรูปอะแล้วมันก็ส่งมาเป็นเซตเลยกล่องละ50 บาทอย่างเงี้ย3 มื้อบางทีบางวันผมกินแค่2 มื้อเพราะทำงานนู่นนี่ผมก็ลืมกินข้าวเนี่ยแล้วก็แช่ช่องฟรีซไว้ดิแล้วก็เวลาจะกินข้าวก็ออกมาอุ่นดิ คือเรายืนยันว่าตอนนี้เราใช้ชีวิตอย่างนั้นจริงๆ ใช่ครับผมยืนยันครับผม โอเคเคลียร์เนาะโอเค ครับ โอเคขอบคุณค่ะ ติดตามข่าวบันเทิงพี่นายตะเทนแชนแนลอย่าลืมกด Subscribe กันด้วยนะ